ณห้วงอวกาศอันมืดมิดและไกลโพ้นยังมีเรื่องราวจากจุดเริ่มต้นของสรรพสิ่งซ่อนอยู่เรื่องราวที่รอคอยการเปิดเผยมานานกว่า 13,000 ล้านปีและแล้วในที่สุดมนุษย์ก็ได้สร้างดวงตาที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมาเพื่อจ้องมองย้อนกลับไปยังรุ่งอรุณแห่งจักรวาลดวงตานั้นคือกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรแต่คือผลลัพธ์แห่งความฝันความทุ่มเทและความร่วมมือของมนุษยชาติที่กำลังส่งภาพอันน่าทึ่งและข้อมูลที่สั่นสะเทือนความเชื่อเดิมๆของเรากลับมายังโลกภารกิจของมันคือการไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นคือเรามาจากไหนและจักรวาลในยุคแรกเริ่มนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรวันนี้เราจะพาทุกท่านร่วมเดินทางไปกับตำนานของเครื่องจักรสุดมหัศจรรย์นี้ดวงตาสีทองตำนานเจมส์เว็บกับการเปิดม่านจักรวาลยกระดับการดูแลสมองไปอีกขั้นขอแนะนำโอเมก้า 3 Norway Ultra แอสตาแซนทีนรุ่นใหม่ที่ผสานแอสตาแซนทีนสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังกว่าวิตามินอ e ีถึง100เท่าความพิเศษคือแอสตาแซนทีนสามารถซึมเข้าบำรุงสมองได้โดยตรงเพื่อช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสื่อมโดยเฉพาะเริ่มดูแลสมองให้เหนือกว่าวันนี้กับ Clarity ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdultubechannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในวันคริสต์มาสปี 2021 ของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ได้ถูกส่งขึ้นสู่ฟากฟ้ามันคือกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บหรือโครงการที่ใช้ทั้งเวลาและสติปัญญาของทีมงานนับพันคนจนกลายเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยส่งขึ้นไปโคจรการเดินทางของมันไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นบทพิสูจน์ถึงความพยายามอันยาวนานที่เต็มไปด้วยความท้าทายและอุปสรรคมากมายหัวใจของเจมส์เว็บคือกระจกหกเหลี่ยม18แผ่นเคลือบทองคำบาง100นาโนเมตรที่งดงามราวกับงานศิลปะซึ่งถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบแต่ละแผ่นมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.32 เมตรทำจากเบริลเลียมเพื่อรวบรวมแสงจากอดีตอันไกลโพ้นแต่เบื้องหลังความงามนั้นคือเทคโนโลยีที่ซับซ้อนอย่างยิ่งมันมีแผงกันแดดขนาดมหึมาซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการรักษาให้อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์มีความเย็นจัดเพราะภารกิจหลักของมันคือการตรวจจับแสงอินฟราเรดที่บอบบางที่สุดการออกแบบที่สลับซับซ้อนนี้ทำให้เจมส์เว็บไม่สามารถถูกส่งขึ้นไปในสภาพที่กางออกเต็มที่ได้มันต้องถูกพับเก็บอย่างแน่นหนาภายในจรวดและเดินทางสู่เป้าหมายที่ไกลกว่าดวงจันทร์กว่า4เท่าณตำแหน่งนั้นเองปฏิบัติการที่โลกต้องจ้องมองอย่างไม่อาจละสายตาได้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเจมส์เว็บต้องคลี่ตัวเองออกทีละส่วนอย่างแม่นยำตั้งแต่แผงกันแดดไปจนถึงการจัดเรียงกระจกแต่ละบานให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวความสำเร็จของกระบวนการนี้ถือเป็นการเปิดศักราชใหม่ของการสำรวจอวกาศที่ซึ่งเครื่องจักรที่มนุษย์สร้างขึ้นจะกลายเป็นดวงตาที่มองเห็นจักรวาลได้ลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมาเพราะเหตุใดทำไมต้องเป็นแสงอินฟราเรดคำตอบนั้นมี2ส่วนและเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เจมส์เว็บทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ประการแรกกระจกเคลือบทองคำถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนแสงอินฟราเรดโดยเฉพาะซึ่งทำให้มันสามารถจ้องมองเข้าไปในบริเวณที่เย็นเยือกและมืดมิดของจักรวาลที่ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ดวงใหม่ๆบริเวณเหล่านี้มักถูกบดบังด้วยกลุ่มฝุ่นหนาทึบที่แสงปกติไม่สามารถส่องผ่านได้แต่สำหรับแสงอินฟราเรดแล้วม่านฝุ่นนั้นกลับโปร่งใสทำให้เรามองเห็นกระบวนการก่อกำเนิดดาวได้อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนประการที่2ซึ่งเป็นภารกิจที่น่าทึ่งที่สุดคือการใช้พลังของอินฟราเรดเพื่อมองย้อนเวลาไปยังจักรวาลยุคแรกเริ่มเมื่อกาแล็กซีที่อยู่ห่างไกลอย่างมัม 44 ได้ถือกำเนิดขึ้นแสงจากดาวฤกษ์ที่ร้อนแรงและสว่างไสวของมันเป็นแสงในย่านอัลตราไวโอเลตและแสงที่มองเห็นได้แต่ตลอดระยะเวลาหลายพันล้านปีที่แสงนั้นเดินทางข้ามจักรวาลตรงมาหาเราการขยายตัวของเอกภพได้ยืดความยาวคลื่นของแสงนั้นออกจนมันเลื่อนเข้ามาอยู่ในย่านอินฟราเรดปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการเลื่อนไปทางแดงหรือเรดชิปทำให้เจมส์เว็บเปรียบเสมือนเครื่องไทม์แมชชีนมันสามารถจับแสงที่ตามนุษย์มองไม่เห็นแต่เป็นแสงดั้งเดิมจากรุ่งอรุณแห่งจักรวาลทำให้เราสามารถศึกษาหน้าตาและคุณสมบัติของกาแล็กซีแรกๆที่ถือกำเนิดขึ้นหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงได้โดยตรงและนี่คือพลังวิเศษที่ทำให้เจมส์เว็บสามารถเปิดม่านประวัติศาสตร์ของจักรวาลได้อย่างแท้จริง
ก่อนที่เจมส์เว็บจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการค้นพบกาแล็กซีที่ไกลที่สุดนั้นมันได้พิสูจน์ศักยภาพอันน่าทึ่งให้โลกได้ประจักษ์ผ่านภาพชุดแรกที่เปิดตัวในปี 2022 ภาพเหล่านั้นไม่เพียงแต่งดงามแต่ยังเต็มไปด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้และหนึ่งในนั้นคือภาพของสเตฟาน ควินเต็ตซึ่งเป็นภาพของกลุ่มกาแล็กซี4แห่งที่กำลังอยู่ในกระบวนการควบรวมกันอย่างรุนแรงและกาแล็กซีอีกแห่งคือ NGC 7320 ที่อยู่ใกล้กว่ามากภาพนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเจมส์เว็บในการติดตามกระบวนการควบรวมของกาแล็กซีได้อย่างละเอียดซึ่งเป็นปรากฏการณ์สำคัญในการวิวัฒนาการของจักรวาลพลังของอินฟราเรดช่วยให้นักดาราศาสตร์มองทะลุผ่านม่านก๊าซและฝุ่นเพื่อศึกษาการก่อตัวของดาวฤกษ์ที่ถูกกระตุ้นขึ้นจากการปฏิสัมพันธ์ที่รุนแรงนี้ความสามารถในการศึกษาการควบรวมนี้เองที่กลายเป็นสิ่งสำคัญในเวลาต่อมาเมื่อมีการค้นพบว่ากาแล็กซียุคแรกเริ่มอย่างมัม 44 ก็อาจมีลักษณะที่บ่งชี้ถึงการควบรวมเช่นกันแต่ภาพที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของเจมส์เว็บและตราตรึงใจผู้คนทั่วโลกมากที่สุดนั้นคงหนีไม่พ้นภาพหน้าผาจักรวาลหรือ Cosmic Cliff ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Nebula NGC 3324 ที่อยู่ไกลออกไปถึง 7,600 ปีแสงภาพนี้แสดงให้เห็นถึงทิวทัศน์ของภูเขาที่เกิดจากก๊าซและฝุ่นพร้อมด้วยดาวฤกษ์แรกเกิดที่ส่องประกายระยับอยู่ภายในมันคือการเปิดเผยกระบวนการสร้างดาวที่เคยถูกซ่อนไว้เบื้องหลังม่านฝุ่นอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนผลงานชิ้นเอกเหล่านี้เป็นเพียงการเริ่มต้นเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าดวงตาสีทองดวงนี้พร้อมแล้วสำหรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นหลังจากแสดงศักยภาพให้เป็นที่ประจักษ์เจมส์เว็บก็ได้เริ่มภารกิจที่ท้าทายที่สุดนั่นคือการจ้องมองไปยังความว่างเปล่าที่ไกลที่สุดเพื่อค้นหาแสงริบหรี่จากกาแล็กซีกลุ่มแรกของจักรวาลและในที่สุดความพยายามนั้นก็นำไปสู่การค้นพบครั้งประวัติศาสตร์โดยทีมงานนักดาราศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT ได้ประกาศการค้นพบระบบดาวที่ดูเหมือนจะเป็นกาแล็กซีที่อยู่ไกลที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาซึ่งกาแล็กซีนี้ก็คือมัม 44 ที่ได้กล่าวถึงไปแล้วมันอยู่ไกลมากเสียจนแสงที่เราเห็นในวันนี้คือแสงที่เดินทางออกจากตัวมันตั้งแต่จักรวาลมีอายุเพียง280ล้านปีหลังบิ๊กแบงการมีอยู่ของมันนั้นน่าประหลาดใจอย่างยิ่งจนทีมนักวิจัยถึงกับเรียกมันแบบทีเล่นทีจริงว่าปาฏิหาริย์แห่งจักรวาลหรือ A Cosmic Miracle เพราะมันท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับการก่อกำเนิดกาแล็กซีไม่เพียงแต่มัม 44 เท่านั้นแต่กาแล็กซีอื่นๆที่ถูกค้นพบก่อนหน้านั้นในเวลาไล่เลี่ยกันเช่น JDS GS 4440 ก็ยิ่งตอกย้ำความน่าประหลาดใจนี้และการที่กาแล็กซีสว่างไสวเหล่านี้ถูกพบได้ง่ายดายในการสำรวจเพียงพื้นที่เล็กๆของท้องฟ้าเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าความหนาแน่นของกาแล็กซีที่กำลังสร้างดาวในยุคแรกเริ่มนั้นอาจจะมีมากกว่าที่ทฤษฎีเคยคาดการไว้ถึง100 เท่านี่ไม่ใช่แค่การค้นพบสถิติใหม่แต่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่อาจเปลี่ยนภาพรวมของประวัติศาสตร์จักรวาลไปตลอดกาลความสามารถที่แท้จริงของเจมส์เว็บนั้นซ่อนอยู่ลึกลงไปกว่าภาพถ่ายที่สวยงามเพราะมันคือเครื่องมือวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนความสามารถในการติดตามผลวัตถุแปลกๆที่ค้นพบนั้นเรียกได้ว่าไม่มีใครเทียบได้และกรณีของมัม 44 ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดหลังจากที่ตรวจพบจุดแสงต้องสงสัยด้วยภาพถ่ายแล้วขั้นตอนต่อไปก็ไม่ได้จบลงแค่นั้นนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้ความสามารถอีกอย่างของเจมส์เว็บนั่นคือการแยกแสงออกเป็นแถบสีรุ้งหรือที่เรียกว่าการวัดค่าสเปกตรัมกระบวนการนี้ก็เปรียบเสมือนการตรวจสอบลายนิ้วมือทางเคมีของวัตถุนั้นๆซึ่งให้ข้อมูลที่ลึกซึ้งกว่าภาพถ่ายหลายเท่าการตรวจจับจุดแสงจางๆในตอนแรกอาจจะเกิดความผิดพลาดได้แต่สเปกตรัมคือหลักฐานที่ชัดเจนและปฏิเสธไม่ได้ผลการวิเคราะห์สเปกตรัมของมัม 44 เผยให้เห็นร่องรอยของธาตุไนโตรเจนและคาร์บอนอย่างชัดเจนและลายนิ้วมือทางเคมีนี่เองครับที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถวัดค่าการเลื่อนไปทางแดงหรือเรดชิฟต์ได้อย่างแม่นยำและยืนยันว่ามันคือกาแล็กซีในยุคแรกเริ่มของจักรวาลจริงๆพลังในการวิเคราะห์เชิงลึกนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนจุดแสงที่น่าสงสัยให้กลายเป็นการค้นพบที่ทำลายสถิติและเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เจมส์เว็บสามารถตอบคำถามทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนได้เบื้องหลังกระจกสีทองอารามและเทคโนโลยีอันล้ำสมัยคือเรื่องราวของมนุษยวิทยาศาสตร์ยุคใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการขนาดใหญ่อย่างเจมส์เว็บไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอัจฉริยะเพียงคนเดียวแต่เป็นความพยายามที่เกิดจากทีม
ความสำเร็จของเจมส์เว็บคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของพลังแห่งความร่วมมือระดับนานาชาติมันเป็นโครงการที่เกิดจากการผนึกกำลังกันขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือนาซาองค์การอวกาศยุโรปหรืออีซ่าและองค์การอวกาศแคนาดาหรือ CSA โดยมีนักวิทยาศาสตร์วิศวกรและทีมงานจากทั่วทุกมุมโลกทำงานร่วมกันเป็นเวลาหลายทศวรรษเพื่อทำให้ฝันนี้เป็นจริงการเดินทางของเจมส์เว็บเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเราเพิ่งจะอยู่ในช่วง3ปีแรกของภารกิจที่ถูกคาดหวังว่าจะยาวนานถึง20ปีแต่สิ่งที่มันค้นพบจนถึงวันนี้ก็ได้สั่นสะเทือนวงการดาราศาสตร์และเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อจักรวาลไปแล้วอย่างสิ้นเชิงความสามารถของเจมส์เว็บในการถ่ายภาพอวกาศลึก Deep Image และการติดตามตรวจสอบวัตถุแปลกๆที่ค้นพบนั้นยังคงไร้เทียมทานภารกิจของมันจากนี้ไปจะสร้างงานและไขปริศนาให้กับนักดาราศาสตร์รุ่นต่อไปอีกนานหลายปีปริศนาที่ถูกจุดประกายขึ้นโดยวัตถุอย่างมัม 44 เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งแห่งความรู้ใหม่ที่รอการค้นพบอยู่เบื้องหน้าจากของขวัญวันคริสต์มาสในปี 2021 สู่การเป็นดวงตาที่มองย้อนไปยังรุ่งอรุณแห่งการเวลาเจมส์เว็บได้แสดงให้เห็นแล้วว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องราวที่ถูกเขียนขึ้นใหม่ในทุกๆวันทุกๆการวัดค่าและทุกๆภาพที่ถูกส่งกลับมายังโลกตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ที่จะทำความเข้าใจจักรวาลอันสวยงามและน่าพิศวงนี้ต่อไปครับ